คาซัคสถานคาซัคสถานประเทศที่กว้างขวางและมีธรรมชาติอลังการมากมายทะเลสาบน้ำสีเขียวขจีภูเขาสูงหิมะคลุมหุบเขาหรือแคนยอนที่ยาวเหยียดและลึกมากและอื่นๆอีกมากมายไปกันครับเรามาโรดทริปผ่านประเทศพ่อใหญ่แห่งเอเชียกลางกันกับคาซัคสถานสวัสดีครับนี่วันที่ 6 ของการเดินทางแล้วนะครับเรายังอยู่ที่คิร์กิสถานแต่เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามชายแดนไปที่ฝั่งคาซัคสถานแล้วนะครับยังมีอีกหลายสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะต้องไปนะครับจากตอนที่แล้วที่เรายังอยู่คิร์กิสถานเมืองคาราโคเราต้องขับรถไปที่ชายแดนคาซัคสถานซึ่งใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงผ่านแลนด์สเคปที่ค่อยๆเปลี่ยนจากภูเขาเป็นพื้นที่ราบกับทุ่งหญ้าโอเคเรามาถึงที่ชายแดนคิร์กิสถานคาซัคสถานแล้วนะครับก็มีผู้คนเยอะประมาณหนึ่งก็เดี๋ยวเราก็จะข้ามกันไปฝั่งคาซัคสถาน One hour later. ข้ามชายแดนเรียบร้อย Welcome to คาซัคสถานที่ข้างหลังชายแดนข้ามเรียบร้อยครับคาซัคสถานประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ 9 ของโลกเคยเป็นศูนย์กลางสำคัญของเส้นทางสายไหมทำให้มีวัฒนธรรมที่ผสมผสานอย่างลงตัวทั้งอิทธิพลแบบเร่ร่อนดั้งเดิมอาหารเอเชียกลางที่เข้มข้นและสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากยุคโซเวียตคาซัคสถานใช้เงินเทงเก้ซึ่งมีหน่วยตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นเวลานับคิดเงินนี่ปวดหัวกันเลยทีเดียวและนี่เหรียญก็เป็นหลักร้อยเช่นกันแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าหลายๆที่ก็รับเครดิตการ์ดแล้วก็รับสแกน QR Code เหมือนบ้านเราเลยนี่อาหารกลางวันมื้อแรกในคาซัคสถานก็เป็นอาหารง่ายๆนะครับเป็นข้าวกับหมูหรือข้าวกับไก่ส่วนนี้คือลักมันซึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวกับเนื้อนี่ก็เป็นข้าวอีก1 จานมูนแคนยอนนะครับในคาซัคสถานอันนี้ที่แรกที่เราเที่ยวก็เป็นแคนยอนอย่างนี้แล้วก็มีแม่น้ำที่วิ่งตรงกลางรอบข้างก็เป็นภูเขาเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราเดินลงไปตรงนั้นกันข้างหลังนู้นที่อยู่สูงนู้นแล้วฝั่งนู้นที่เป็นชารินแคนยอนนะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวดังของคาซัคสถานซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปวันพรุ่งนี้คาซัคสถานไทยแลนด์ซาบอลิงเกอร์จุดเช็คอินต่อไปนะครับ Black Canyon ที่ไม่ใช่กาแฟนี่ก็จะเป็นแคนยอนแล้วก็มีแม่น้ำอยู่ด้านล่างนี่มีป้ายเตือนว่าห้ามว่ายน้ำนะครับโอ้แต่ว่าลึกขนาดนั้นใครจะไปว่ายน้ำความลึกของแคนยอนนี้มีตั้งแต่200ถึง300เมตรเลยทีเดียวตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นแบบกิจกรรมแบบเอ็กซ์ตรีมนิดนึงเพื่อเพิ่มความเสียวไส้ Black Canyon ลงไปข้างล่างแล้วเสียวไส้ไหมเดินทางกันอีกยาวๆบนรถไปอีก1 ชั่วโมงครึ่งจะสังเกตว่ารอบข้างนี้ก็เป็นพื้นที่ราบมากๆแทบไม่มีภูเขาเลยเราต้องนั่งไปอีกสักพักหนึ่งกว่าจะเริ่มถึงภูเขาและก็หิมะคลุมภูเขานะครับเรามาถึงโคไซเลคแล้วนี่แหละครับประวัติของเลคโคไซแล้วก็เกิดมาจากแผ่นดินไหวแล้วก็ดินถล่มในปี 1887 เลยเกิดในสระนี้ขึ้นมาซึ่งทางเดินนี่13 กิโลเมตรเราน่าจะอยู่แถวนี้แต่ถ้าเดินไปเรื่อยๆมันก็ไปถึงอีกเลคหนึ่งได้ทางลงไปโคไซเลคก็เป็นถนนนะครับเราก็ค่อยๆเดินลงไปเรื่อยๆแต่ตอนขากลับเนี่ยก็ต้องเดินขึ้นทะเลสาบโคไซชาวบ้านขนานนามว่าให้เป็นอัญมณีแห่งเทียนชานเหนือซึ่งอย่างที่บอกไปทะเลสาบโคไซมีทั้งหมด3แห่งด้วยกันเราจะเดินไปแค่อันแรกนะครับเพราะว่าอันที่2กับ3ต้องใช้เวลาเทรคกิ้งหลายชั่วโมงหรือหลายวันเลยทีเดียวนี่จะถ่ายรูปนะครับโคไซโคเดรีคาซัคสถานถ้าเรามองไกลๆตรงนู้นนะครับมันก็จะเห็นคนที่อยู่เรือแล้วก็ถีบเรือวิ่งไปเรื่อยๆก็บรรยากาศก็ส่วนตัวคิดว่าคล้ายๆกับจิ๋วใจโกที่ประเทศจีนถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่เราไปเที่ยวจิ๋วใจโกที่จีนก็สามารถกดที่ลิงก์ตรงนี้ได้นะครับนี่ก็บรรยากาศคล้ายๆกันแต่ว่ามันก็แตกต่างแหละเพราะว่าเราอยู่ที่ประเทศคาซัคสถานรู้นะครับมันก็เป็นทางเดินไปโคไซเลคกันที่2ซึ่งก็เดินเรียบไปได้เรื่อยๆนี่ที่พักเรานะครับโอ้ไฟเปลี่ยนสีได้ด้วยมื้อเย็นวันนี้เรากินที่พักของเรากรีนทีเป็นไก่นะครับกับมัน
ย็นวันนี้ไม่มีอะไรมาก ขอข้ามไปเช้าวันต่อไปเลยนะครับ เช้านี้กับที่หมู่บ้านสตีในคาซัคสถานนี่วิวตอนเช้ากับเย็นอยู่เลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ทะเลสาบไคน์ดี้แล้วเราก็จะไปชารินแคนยอนแล้วก็เข้าเมืองอัลมาตี้ในที่สุดตอนเย็นนี้โรงแรมเราหรือเกสต์เฮาส์เราฮายัตแกรนด์นี่นะคันนี้ที่จะพาเราไปที่ทะเลสาบไคน์ดี้ นั่งในรถนี้ไปแค่ 30 นาทีจากหมู่บ้านซาตีถนนไม่ขรุขระเท่าอัลตืนอาราชานที่เรานั่งในคีร์กิสถานไป2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นสบายกว่าเยอะเลย เราลงมาจากรถแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ทะเลสาบไคน์ดี้เขาบอกว่าเดินประมาณ 20-30 นาทีนะครับ มีบริการม้าด้วย ถ้าอยากนั่งมาเราค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆดูวิวนี่สิเริ่มถอดหมวกถอดอะไรแล้วเพราะว่าเริ่มเหงื่อออกละจริงมันสามารถนั่งรถขึ้นมาไปถึงทะเลสาบได้ ตรงนี้เป็นทางลงนิดหน่อยนะครับ เราใกล้ถึงแล้วนี่ถ้ามองไปเรื่อยๆจะเห็นทะเลสาบแล้วไคน์ดี้เลคสะพานข้ามลำธารถึงแล้วครับทะเลสาบไคน์ดี้ทะเลสาบไคน์ดี้หรือว่าทะเลสาบต้นเบิร์ชนะครับจริงที่นี่ไม่ได้เกิดโดยธรรมชาติแต่ว่ามันมีแผ่นดินไหวเมื่อปี 1911 ที่ทำให้หินมันถล่มลงมาแล้วก็กักน้ำไว้ตรงนี้ต้นไม้ก็เลยจมลงไปด้วยกลายเป็นวิวแบบนี้นะครับตรงนี้เป็นหิมะโอ้เหมือนน้ำแข็งใสเลยนักท่องเที่ยวเริ่มเยอะขึ้นแล้วครับโอ้เสียงดังนะไม่เงียบสงบละนี่นะที่เมื่อกี้เราถ่ายรูปตอนที่ไม่มีคนมาอยู่ตรงนี้นี่เองฮัลโหลซาเลมนะครับเดินกลับไปที่รถบัสก็จะเดินขึ้นอีกนิดเดียวแล้วก็เดินลงยาวๆเลยนู่นนะที่ลานจอดรถอยู่ตรงนั้นคาซัคสถานเป็นประเทศที่ค่อนข้างเป็นแบนเป็นทุ่งหญ้าสเต็ปซะส่วนใหญ่แต่ว่าส่วนที่เป็นภูเขาจะเป็นส่วนที่ติดกับจีนกับคีร์กิสถานส่วนเนี้ยก็จะเป็นความสวยงามที่สุดในความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะเพราะว่ามันแบบเป็นภูเขานะแต่ทุ่งหญ้าสเต็ปกับสถาปัตยกรรมในเมืองใหญ่ๆมันก็มีความสวยไปอีกแบบซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปที่เมืองอัลมาตี้Hello. Where are you from? Korea. 안녕하세요. 안녕하세요. 반갑습니다. Hello. เดินเรามาถึงข้างล่างแล้วครับไปกลับก็ชั่วโมงหนึ่งไม่ยากเกินแต่ก็ถ้าไม่ไหวก็มีรถแล้วก็ขี่ม้าก็ปรักเม็ดซาวโบไม่รู้ข้าวผัดหรือคลอฟนี่แคชลิกไม้บาร์บีคิวจากเนื้อ on มิงเจอมามิงเจอมาเบสมิงเจอมาเจตีมิงเอกิจูสโอเครักเม็ดถึงเวลาบอกซาโบเลงุสกับภูเขา เพราะว่าต่อจากนี้ก็จะไม่มีภูเขาแล้ว มีแต่แคนยอนที่ราบสูงและก็เมืองใหญ่ในคาซัคสถาน นั่งรถชมวิวเพลินๆไปอีกสักพักเรากำลังไปแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งของคาซัคสถาน นั่นก็คือชารินแคนยอนมีจุดถ่ายรูปมากมายเรามาเริ่มเดินกันที่ชารินแคนยอนนะครับหรือในภาษาคาซัคคือชารินชักกะลึกเป็นแบบแคนยอนอย่างนี้ยาวๆหลาย10 เมตรประมาณ100 กิโลเมตรได้จริงๆมันมีทางเดินเยอะมากมายมี3 เทรลหลักๆแต่ว่ามี2 เทรลนั้นก็คือปิดปรับปรุงเราก็สามารถเดินได้แค่เทรลเดียวน่าใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะแล้วค่อยนั่งรถกลับมาอเมริกามีแกรนด์แคนยอนคาซัคสถานก็มีชารินแคนยอน
เริ่มกว้างขึ้นเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับอากาศไม่หนาวเกินไปมีแดดออกแล้วก็ไม่ร้อนด้วยชารินแคนยอนมองเห็นไหมเนี่ย ชารินแคนยอนกินพื้นที่ยาวกว่า 90 กิโลเมตร ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่ หลายๆคนที่มาที่นี่บอกว่าเทียบเท่ากับแกรนด์แคนยอนในอเมริกาได้ และอากาศไม่ร้อนด้วย เนื่องจากเรามาในฤดูใบไม้ร่วง คือความรู้สึกเดินไปแล้วมันรู้สึกไม่สิ้นสุดเลยนะเหมือนมีใครมาปล่อยเราไว้บนดาวอังคารจริงๆมันยาวเหลือเกินเจอตัวอะไรด้วยอ่ะตัวหนูอ้าวมันไปไหนอ้าวมันจะเข้ารูไหมจึ๊ดมันเข้ารูไปแล้วมันไปไหนเอ่ยเจ้าหนูน้อยเดินหนีไปแล้วจะลองเทสว่าตรงนี้มันเอ็กโคมากนะขนาดไหนฮัลโหลตรงนี้หินเริ่มสูงมากๆเลยนะครับโอ้โหเห็นหินก้อนนั้นไหมหินก้อนนั้นเหมือนกำลังจะล้มเลยแต่ว่ามีใครหยุดไปอยู่ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นจุดสิ้นสุดของเทรลเราแล้วนะครับเหมือนจะเดินมา2 กิโลเมตรกว่าว้าวมีลำธารได้ยินเสียงน้ำเรามาถึงแม่น้ำเลยนี่นะ1 2 3ว้าวตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำชารินนะครับโอ้โหระยะราวทั้งหมด427 กิโลเมตรบนแล้วเสร็จแล้วชารินแคนยอน next stop นะครับเมืองใหญ่อัลมาตีนั่งรถกันไปยาวๆกันอีก 3 ชั่วโมงกว่าจะถึงเมืองใหญ่อัลมาตีพื้นที่รอบข้างก็ยังเป็นพื้นที่ราบสูงและก็ทุ่งหญ้าคุณภาพของถนนที่คาซัคสถานค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับคีร์กิสถานที่มีคุณภาพถนนที่ครุขระเป็นหลายๆช่วงที่คาซัคสถานช้ากว่าไทย2 ชั่วโมงถึงแม้ว่าจะไม่ได้ห่างไกลขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแค่5 โมงก็ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วและอีกไม่นานเราก็มาถึงอัลมาตีเมืองที่ใหญ่ที่สุดในคาซัคสถานและเมืองหลวงของคาซัคสถานจนถึงปี 1997 ก่อนที่จะย้ายไปเมืองอัสตานาร้านอาหารนาวัตร้านตกแต่งเป็นสไตล์คาซัคนะตกแต่งได้น่ารักมากคือสลัดไก่ซุปเผ็ดแล้วก็เบชปลาหมักเนื้อม้าประจำชาติเนื้อม้าซึ่งมันคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแบบแบนๆวันแรกเรากินแบบเป็นเส้นแบบเหมือนเส้นหมี่มันก็มีความไทยคือจุดเริ่มต้นของถนนอาบัตสตรีทนะครับในเมืองอัลมาตีอันนี้เป็นคืนวันศุกร์ด้วยตรงนู้นดูน่าจะคึกคักครับเดี๋ยวเราเดินไปกันคึกคัก
คักมากเลยเหมือนจะมีการแสดงอยู่นะตรงนี้ 你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。 มากันที่รถไฟฟ้าอัลมาตี้เมโทรสถานีรถไฟฟ้านะครับแน่นอนลึกมากครับตามสไตล์อดีตรัฐโซเวียต ถึงจะสไตล์โซเวียตแต่อัลมาตีเมโทรเปิดมาเมื่อปี 2011 นี่เอง มีทั้งหมด 1 สายและก็ 11 สถานีด้วยกัน แต่ละสถานีจะมีการตกแต่งและศิลปะที่แตกต่างกันไป นี่ครับสถานีก็มีตกแต่งครับถ้าคล้ายๆกับคลิปที่ไปรัสเซียนะครับสถานีในรัสเซียก็จะตกแต่งประมาณนี้สถานีนี้ก็ตกแต่งสวยดีนะครับเพราะว่าสถานีนี้คือสถานีจิเบกโจเลอร์หรือซิลค์โรดนะครับนี่ก็เป็นแบบโอ้สถานที่ต่างๆตามซิลค์โรดนะครับก็เอเชียกลางก็เป็นถนนสายใหม่ในตำนานนะครับนี่มีทั้งอู่ทั้งทัชมาฮาลพีระมิดโอ้เชื่อมแบบทุกที่บนโลกนี้เลยตรงนี้ก็มีเหมือนเป็นแผนที่ของซิลค์โรดจริงๆนะครับตั้งแต่ปักกิ่งยาวไปถึงโซนแบบเอเชียกลางก็คือโซนของเราอิหร่านดามัสกัสอิรักอิสตันบูลแล้วก็ยาวไปถึงอเล็กซานเดรียที่อียิปต์นะครับแล้วก็ข้างบนก็คืออาเธนส์ประเทศกรีซ แฮร์รี่พอตเตอร์ ติดอาร์ตครับผู้ชาย3 ตา 2 ปาก 2 จมูกนี่ครับโรงแรมเราโฮเทลอูยุตอัลมาตี วันที่ 8 และวันสุดท้ายของการเดินทางทริปคีร์กิสถานและคาซัคสถานของพวกเรา เราก็มาสำรวจในเมืองอัลมาตีกันสักหน่อย เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่อยู่ และนี่ก็คือ President Park ครับสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในเมืองอัลมาตีคาซัคสถานเป็นสวนสาธารณะตามชื่อนะครับเพื่อแสดงความเคารพต่อประธานาธิบดีคนแรกของคาซัคสถานนูรซัลตานนูซาบาเยฟนะครับถ้ามองดีๆครับเราก็จะเห็นภูเขาอยู่ด้านหลังนะครับเทือกเขาเทนชานก็จะบอกว่าเราอยู่ทางทิศเหนือมองไปยังทิศใต้ทั่วเมืองอัลมาตีเราก็จะเห็นรูปแอปเปิลนะครับเพราะว่าอัลมาตีเนี่ยมันมาจากคำภาษาคาซัคที่แปลว่าแอปเปิลนั่นเองเราจะมาขึ้นกระเช้าเขาคอกโทเบเข้ามาในเคเบิลคาร์ การขึ้นเขาคอกโทเบเราก็ใช้เคเบิลคาร์อันนี้ ซึ่งมีความยาว 1,620 เมตร ใช้เวลาประมาณ 6 นาทีในการนั่ง เราก็จะเห็นวิวของทั้งเมืองอัลมาตีส่วนบนเขาคอกโทเบก็จะมีสวนสนุกเล็กๆซึ่งเหมาะสำหรับการพาครอบครัวและลูกๆมาเล่นบนเครื่องเล่นกันในตอนเช้าน่าจะเงียบเหงาหน่อย แต่ว่าคิดว่าตอนกลางคืนน่าจะคึกคักแล้วมีคนมามากมาย ด้านบนคอกโทเบมีชิงช้าสวรรค์มีโคสเตอร์มีอะไรต่างๆมากมายบนคอกโทเบก็มีสีดอกทอง The Beatles นั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วดูสิเราใส่เสื้ออะไรมาวันนี้นี่มื้อกลางวันเรากินที่ร้านคากานัทซึ่งเป็นแบบแคนทีนนะครับสามารถเลือกตักของได้ตามใจชอบนี่ครับเค้กน้ำผึ้งเมโดวิกให้ดูรสชาติสิน้ำผึ้งแบบไม่ใช่ขมแบบรสชาติมันจะเข้มข้นกินข้าวเสร็จแล้วเรามาอยู่ที่สวนสาธารณะพันฟิลอฟอันนี้เป็นมอนูเมนต์เรื่องลึกตัว
Bolshevik Revolution แล้วก็สงครามโลกครั้งที่2นะครับด้านข้างหลังก็จะเป็นโบสถ์คาทอลิกเดี๋ยวเราจะไปกันเรามาถึงโบสถ์เซนคอฟนะครับ เป็นวิหารรัสเซียออร์โธดอกซ์ซึ่งสร้างขึ้นปี 1907 ความพิเศษของมันก็คือมันสร้างจากไม้ทั้งหลังเช่นกัน ไม่ใช้ตะปูแล้วก็เป็นหนึ่งในอาคารไม้ที่สูงที่สุดในโลกด้วยครับตอนนี้เรามากันที่กรีนมาซาศูนย์ช้อปปิ้งประจำเมืองบรรยากาศค่อนข้างพลุกพล่านมีของเต็มไปหมดเลยและแล้วก็ใกล้สิ้นสุดการเดินทางของเราแล้ว โอเคเราเช็คอินเรียบร้อยที่สนามบินอัลมาตีนะครับพร้อมกลับไทยแล้วสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำในทริปนี้ก็คือมาล่อง VIP Lounge ของสนามบินอัลมาตีนะครับเราไปดูกัน Business Loungeเป็นเลาที่แน่นมากเลยครับคนเต็มแทบจะไม่มีที่นั่งโต๊ะก็ไม่มีเพราะว่าโดนแย่งไปแต่ว่าก็มีอาหารอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องกันนะครับเราก็จะเตรียมบอร์ดดิ้งเข้าแอร์อัสตานาเดี๋ยวโชว์บรรยากาศในแอร์อัสตานาที่บินตรงกรุงเทพให้ดูครับให้คุณน้ำมีทะเลคิดนะแล้วก็ที่อุดหูแน่นอน Entertainment Service มาถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพนะครับขอจบคลิปเที่ยวคีร์กิสถานและคาซัคสถานไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อในคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย До свидания, Salvonius, Koshbulingus